แพ็กใหม่มาแล้วครับทุกคนการมาของเจน2ครับเพื่อนๆอย่างดีใจครับผม Wisdom of Sea and Sky OOEX ครับเพื่อนๆลูเกีย EX มาแล้วครับ3พี่น้องเลยนะปิจูนะครับปี้นะครับเกียร์ดอทแดงแบ็กกี้ EX เอฟฟี่ EX ครับผมอย่างเท่และเจอกันวันที่30นี้ครับทุกคน สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง V Victory นะครับตอนนี้อยู่ช่วง Victory New และในวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตแพ็คใหม่ของเกม Pokemon TG Pocket นะครับชื่อว่าแพ็ค Wisdom of Sea and Sky นะครับหรือแพ็คใหม่ A4 นั่นเองนะครับทุกคนอันนี้เป็นการมาของ Pokemon Gen 2นะครับจะมีแพ็คหลักทั้งหมด2แพ็คก็คือแพ็คของลูเกียกับโฮโอครับผมอันนี้เป็นตัวสตาร์เตอร์นะครับก็จะมีจิโกริต้าฮิโนราชิแล้วก็วานิโดโกะครับทุกคนการมาของ Pokemon Gen 2ผมบอกเลยผมดีใจมากๆครับผมแล้วก็ดีใจที่เขามาจริงนะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับผม ผมเคยเล่นสมัยก่อนนะครับเป็นภาค Go and Silver นะครับสมัยตอนนั้นเล่นเกมบอยอยู่นะครับทุกคนผมก็แบบสนุกมากๆเลยอ่ะและการมาของกลับมาของอันเนี้ยก็แฮปปี้มากๆด้วยครับทุกคนอันนี้เป็นสปอยแพ็คใหม่ทั้งหมดที่เขาหลุดออกมานะครับเขาบอกว่าแพ็คนี้จะเป็นแพ็คของโจโตนะครับผมแล้วก็จะมีเบบี้โปเกมอนนะครับก็จะมีพิจูนะครับผมแล้วก็มีปี้ด้วยนะครับผมครับแล้วก็จะมีไอคอนิกก็คือเกียร์ดอทแดงนะครับทุกคนเกียร์ดอทแดงเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วสมัยก่อนผมไปจับยังไงนะก็คือมันต้องมีท่าเซิร์ฟอะผมจำได้ว่าเขาลอยอยู่ในทะเลใช่ปะเราก็นั่งเซิร์ฟไปใช่ไหมอาจจะเอาโปเกมอนตัวหนึ่งติดท่าเซิร์ฟเราก็ไปจับใช่ไหมแต่น่าจะต้องทำภารกิจสักอย่างหนึ่งถึงจะไปจับได้นะครับทุกคนแต่ผมก็จำไม่ได้จริงครับมันนานมากแล้วนะผมเล่นสมัยเด็กๆเลยโหสมัยนั้นผมจำได้ว่าพ่อกับแม่ผมเนี่ยโอ้โหกัดฟันซื้อเลยนะคือผมถ้าผมจำไม่ผิดนะเกมบอยแอดวานซ์สีสมัยก่อนน่าจะประมาณ 3,000 หน่อยๆมั้งหรือ 3,000 กว่าๆนี่แหละแล้วก็บวกค่าแผ่นไปด้วยนะคือผมเป็นแผ่นที่มีเกมอื่นด้วยไงไม่ใช่แบบว่าที่มีภาค Go and Silver อย่างเดียวอะครับผมตอนนั้นบวกค่าแผ่นน่าจะประมาณ 4,000 หน่อยๆมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ผมไม่ค่อยชัวร์ตัวเลขนะครับทุกคนมันอาจจะไม่ถึงก็ได้นะแต่น่าจะประมาณนั้นนะครับผมขอบอกเลยว่าสมัยก่อนซื้อเกมบอยเครื่องหนึ่งเท่ากับซื้อทีวีเครื่องหนึ่งเลยนะครับทุกคนแล้วผมก็อยากเล่นมากๆด้วยพ่อแม่ผมก็เลยซื้อให้นะคือสมัยก่อนผมมีเครื่องฟามิคอมเครื่องหนึ่งแล้วก็ PlayStation ผมไม่มีผมก็จะไปเล่นบ้านน้องกับบ้านเพื่อนนะครับผมแต่ว่าณตอนนั้นบ้านของพี่ผมลูกของน้าเนี่ยเขามีใช่ปะเขามีเกมบอยคัลเลอร์ครับมีคัลเลอร์ผมก็ไปนั่งดูเขาเล่นโปเกมอนนะผมก็อยากได้นะแต่ผมก็พ่อแม่ผมก็ไม่ได้ซื้อนะตอนนั้นตังค์น้อยครับแต่ว่าตอนหลังก็เขาก็กัดฟันซื้อเกมบอยแอดวานซ์ให้นะครับทุกคนปัจจุบันมีอยู่นะที่บ้านของผมนะเก็บไว้อยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนแล้วนะมันเก่ามากๆเลยทุกคนก็เป็นอะไรที่แฮปปี้มากๆเลยนะครับเพราะนี่แหละซื้อเกมบอยแอดวานซ์เนี่ยเพื่อเล่นเกมโปเกมอนเลยนะครับทุกคนสมัยนั้นผมก็เล่นหลักๆก็ภาคโกแอนด์ซิลเวอร์เนี่ยทุกคนแล้วก็มีไปเล่นภาคเยลโล่บ้างนะครับที่มีปิกาจูเดินตามหลังนะครับผมโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวยังไงเรามาดูการ์ดสปอยนะแต่ละใบกันเลยนะครับเพื่อนๆใบแรกนะครับเริ่มที่ลูเกีย EX เลยครับทุกคนมีเลือด150เป็นมอนทั่วไปนะครับเมื่อเขาแปะจี้ไฟ1น้ำ1ไฟฟ้า1นะครับสามารถตีไปทำดาเมจ180ดาเมจได้นะครับผมแต่เมื่อตีไปแล้วนะครับต้องดิสเอจี้ไฟ1น้ำ1ไฟฟ้า1ออกจากตัวนี้ด้วยครับทุกคนมีค่ารีทิส2นะครับผมมองว่าดาเมจของเขา180ถือว่าแรงมากๆนะครับแรงเท่ากับตัวไคลิว EX เลยนะครับโปเกมอน EX หลายตัวตายนะครับเพื่อนๆแต่อาจจะดาเมจต่ำกว่าลิซดอนเนาะแต่ผมก็ถือว่า180เนี่ยก็เพียงพอแล้วนะครับผมในส่วนของเลือดของเขา150ผมมองว่าโอกาสโดนวันฮิตมันอาจจะง่ายนิดนึงนะครับถ้าลิซดอนวันฮิตก็ตายนะครับ150ถ้าจิตเตียนเคฟอย่างเงี้ยก็ต้องมีลิซดอนที่ติดเลสถึงจะล้มลูกเกียร์ได้เนาะ
หรือว่าถ้าจะเป็นตัวเนี่ยกาโอกาเอ็นนะครับเขาต้องติดอาเห่ามานะครับเมื่อใช้อาเห่าปุ๊บก็ดาเมจจาก140ก็จะกลายเป็น170ลูเกียก็ตายภายในวันฮิตแน่นอนครับผมเดี๋ยวไงเราต้องมาดูกันว่าในแพ็คเนี้ยจะมีโปเกมอนทูครับใบอื่นไหมนะครับที่มาเสิร์ฟให้แก่โปเกมอนทั่วไปครับอาจจะขยายไม่ให้พีให้มากขึ้นหรือเปล่าต้องมาดูกันนะครับทุกคนแต่ผมคิดว่าไม่น่ามีนะครับผมการที่ลูเกียตัวนี้ติดจี้ยากขนาดนี้นะเพราะฉะนั้นเขาต้องมีตัวที่มาเล่นคู่กันครับทุกคนก็คือนี่เลยครับ Ho-Oh-EX ครับทุกคนมีเลือด150เป็นม่อนไฟนะครับค่ารีทิส2นะครับแปะครบ3จี้ตี80ครับทุกคนเมื่อตีไปแล้วนะครับจะเทคเอจี้ไฟ1น้ำ1ไฟฟ้า1นะครับจากเอจี้โซนนะครับไปแปะที่โปเกมอนเบสิกที่อยู่มาหน้าสำรองของเรา1ตัวนะครับผมแปะให้ใครเป็นไปไม่ได้นะครับนอกจากลูเกียเลยครับทุกคนถ้าโฮโอนะครับขึ้นไปตีได้2 ครั้งนะครับลูเกียของเรานะครับก็แปะได้6จี้นะครับเมื่อเอาลูเกียขึ้นไปลุยนะผมบอกว่าผมน่าจะคิดว่าน่าจะปิดงานได้เลยนะถ้าสามารถทำให้เขาตีได้2 ครั้งแล้วนะครับผมแต่ถ้าถามว่าเราจะแปะโฮโอนะครับให้ครบ3จี้ยังไงนะครับคือถ้าแบบเล่นง่ายๆเลยนะครับเราเล่นกับไฟเยอร์ก็ได้นะครับทุกคนไฟเยอร์แปะจี้ไฟ1จี้ตีไปนะครับผมถ้าเราทอยได้หัวสัก2ใช่ปะเราแปะที่โฮโอได้เลยนะครับทุกคนสมมติเราเล่นคนที่2เนาะแปะได้2จี้แล้วใช่ไหมครับพอเข้าเทิร์นที่2ปุ๊บเราอาจจะมีลีฟนะครับถอยไฟเยอร์ลงมานะครับติดจี้ไฟนะครับเพิ่มให้แก่ตัวโฮโอกลายเป็น3จี้นะครับตีไปปุ๊บนะครับผมสามารถเทคจี้ให้แก่ลูเกียได้เลยในเทิร์นที่2นะครับแล้วเทิร์นที่3เอาโฮโอตีอีกก็ได้นะครับลูเกียก็จะมี6จี้แล้วครับทุกคนแล้วก็เทิร์นที่4ค่อยเอาลูเกียขึ้นไปตี2 ครั้งนะครับผมถ้าถามว่าฝ่ายตรงข้ามจะล้มลูเกียได้ไหมก็มีโอกาสนะครับแต่ว่าถ้าฝั่งตรงข้ามเอาลิซาดอนขึ้นมาแต่ต้นใช่ไหมทุกคนเราเอาลูเกียไปตบเลยครับทุกคนผมก็มองว่ามันก็ได้เปรียบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่เล่นกับตัวลูเกียเราเล่นกับอะไรได้บ้างนะครับเล่นกับตัวอะไรก็ได้นะครับผมที่แบบว่าไม่ได้ฟิกจี้มากหรือว่าอาจจะใช้จี้ระบุเป็นไฟหรือว่าน้ำหรือไฟฟ้าอย่างละหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับอย่างเช่นตัวคาร์บิคอนละกันทุกคนคาร์บิคอนเขาไม่ได้ระบุจี้ใช่ไหมครับทั้งตัวธรรมดาทั้ง EX ผมมองว่าอันนี้สามารถเล่นกับคาร์บิคอนได้เลยนะครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือไคลิวครับทุกคนคือไคลิวหลักๆเขาจะใช้ไฟฟ้า1น้ำ1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับตัวโฮโอนะครับเหมาะกับการเล่นกับไคลิวมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าถามว่าถ้าเราเล่นกับไคลิวเนี่ยมันสามารถแปะที่ไคลิวได้ไหมไม่ได้นะเพราะเขาระบุไว้แล้วว่าเป็นเบสิกโปเกมอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องแปะที่มินิริวก่อนนะครับทุกคนเราอาจจะแปะมินิริวไปนะครับผมแปะไปปุ๊บนะครับแล้วเทิร์นหน้ามาเราใช้แรแคนดี้อีโวเป็นไคลิวได้เลยนะครับพออีโวเป็นไคลิวปุ๊บแปะจี้ให้ไคลิวรีทีสตัวโฮโอลงมานะครับไคลิวสามารถตีได้แล้วครับทุกคนผมก็มองว่าการเล่นแบบเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมแต่ถ้าเพื่อนคนไหนนะครับอยากเล่นแบบมันๆนะครับเราจะมาเล่นคู่กับเลโคซ่าก็ได้นะครับทุกคนถ้าติดเลโคซ่าได้ครบ4จี้ปุ๊บอย่างเงี้ยครับทุกคนก็ขึ้นไปนะครับตีได้เลยใช้ท่าดาโกเมเทโอนะครับตี40ทั้งหมด4 ครั้งนะครับทุกคนก็อาจจะดาเมจเบากว่าไคลิวธรรมดาอยู่นิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าไคลิวธรรมดาเขาตี4 ครั้งแต่เป็น50ดาเมจนะครับเพื่อนๆแต่ถ้าคนไหนนะครับผมสนใจว่าเราไม่อยากเล่นกับไฟเยอร์ในการติดจี้จะเล่นกับมานาพี่ก็ได้นะครับเล่นเป็นจี้น้ำเนาะแล้วก็แปะจี้น้ำให้มานาพี่ตีไปนะครับแปะจี้ให้กับโฮโอ1นะครับแล้วก็ตัวข้างหลังอีก1อาจจะเป็นลูเกียก็ได้นะครับทุกคนแล้วพอในเทิร์นถัดไปนี่ใช่ไหมครับเราอาจจะรีทีสนะครับในส่วนของตัวมานาพี่ลงมานะครับผมแล้วก็ใช้ดอนนะครับดึงจี้จากลูเกียนะครับที่แปะจี้ไปแล้วให้กับโอโฮไปก่อนแล้วก็แปะเอจี้จากอิโซนให้กับตัวโฮโอนะครับเพราะฉะนั้นเทิร์นที่2นะครับตัวโฮโอเนี่ยก็จะติดได้ครบ3จี้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตีไปก็สามารถเพิ่มจี้ให้แก่ลูเกียได้เลยครับทุกคนจะเล่นคู่กับมานาปี้ก็ได้นะครับผมหรือว่าเล่นคู่กับตัวไฟเยอร์ก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็จะมีตัวพีจูตัวใหม่ที่สามารถติดจี้ได้เหมือนกันนะครับทุกคนเพื่อนๆก็มาลองเล่นกันได้นะแต่ว่าข้อเสียเลยนะครับคือโฮโอกับลูเกียเขาอยู่คนละบล็อกกันนะทุกคนเขาเป็นหน้ากล่องเอาอย่างเงี้ยแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเปิดทั้ง2อันครับทุกคนอันนี้แหละคือเขาเอามาให้เล่นคู่กันจริงๆนะเนี่ยเอามาเล่นคู่กันเพราะฉะนั้นเราต้องเปิดทั้ง2บล็อกครับเพื่อนๆถัดไปนะครับเป็นจิโกลิต้านะครับแปะ1จี้ตีไป20นะครับอันนี้ต้องแปะเป็นอันนี้นะครับธาตุพืชนะครับผมมีเลือด60นะครับก็จะคล้ายกับตัวฮิโตะคังเงะตัวใหม่นะครับผม
ส่วนตัวฮิโนอาราชินะครับก็เหมือนกันนะ81จี้ตีไป20นะครับผมแล้วนี่ก็วานิโนโกะก็เหมือนกัน81จี้ตีไป20ครับเพื่อนๆมีเลือด60เหมือนกันเลยนะครับเป็นสตาร์เตอร์นะผมก็อยากรู้ว่าร่าง3แต่ละตัวทำอะไรได้นะครับผมแล้วก็เป็น EX หรือเปล่านะครับถ้าเกิดร่าง3ทุกตัวเป็น EX นะครับผมก็จะมี3เนาะแล้วก็บวกกับโฮโอกับลูเกียก็กลายเป็น5แล้วนะครับผมขอบอกเลยผมแฮปปี้มากๆเลยนะครับถ้าถามว่าหมาเทพจะมาไหมผมคิดว่าถ้ามาจริงๆน่าจะมาเป็นโปเกมอนธรรมดานะทุกคนผมคิดว่าเขาไม่น่าจะมาเป็น EX นะครับผมมองว่า EX อ่ะน่าจะไปอยู่ในอันนี้มากกว่านะครับครั้งหน้าเนาะน่าจะไปอยู่ในแบบแพ็กเสริมหรืออะไรแบบนี้นะครับน่าจะกระตุ้นคนได้มากกว่านะครับทุกคนไปนะครับพีจูนะครับผมมีเลือด30เป็นมอนไฟฟ้านะครับอันนี้เขาจะเป็นเบบี้โปเกมอนนะครับทุกคนเขานะครับเขียนว่า no cost นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นไม่ต้องแปะ energy ก็สามารถตีได้แล้วครับทุกคนเมื่อตีไปนะครับจะนำ energy ไฟฟ้า1อันจาก energy zone นะครับไปแปะที่โปเกมอนที่อยู่มานั่งสำรองที่เป็นเบสิกของเรา1ตัวนะครับทุกคนผมถือว่าใบเนี้ยเป็นการ์ดที่ดีมากๆเลยนะครับผมมองว่ามันสามารถประยุกต์ได้เยอะจริงๆครับทุกคนอยู่ที่ว่าเราจะเล่นกับอะไรเลยนะครับแถมเขาที่ทิศฟรีอ่ะมันยิ่งแบบว่าไม่ต้องเปลือง X Speed ไม่ต้องเปลืองลิฟก็ได้นะครับผมแต่ตัวนี้มีเลือด30ถ้าถามว่าน้อยไหมผมมองว่าน้อยจริงๆครับผมถ้าโดน EVEX ตีทีเดียวนะครับตายทันทีครับ30ครับผมหรือว่าโดนไทนันถ้าเขาทอยได้ก้อยก็20อาจจะรอดอยู่เนาะแต่ถ้าทอยได้หัวก็ตายเลยนะครับเพราะฉะนั้นการเล่นการ์ดใบนี้นะผมมองว่าควรจะติดในส่วนของตัวเจนเคปมาหน่อยนะครับแต่เราต้องมาลุ้นกันอีกทีว่าในส่วนของโปเกมอนทูนะครับเขาจะมีโปเกมอนทูโดยเฉพาะให้แก่โปเกมอนเบบี้เลยหรือเปล่านะครับผมอาจจะแบบว่าการโจมตีได้ครั้งหนึ่งเลยนะครับแบบว่าจะได้ไม่ตายในเทิร์นแรกอะไรแบบนี้นะครับทุกคนผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะทุกคนก็จะใส่กุ๊ดมากกันหมดเลยครับผม ครับแล้วก็ถ้าตัวนี้นะครับผมที่บอกว่าตีไปมีการเทคจี้นะถ้าเราจับคู่เขานะครับมาเล่นกับโฮโอใช่ปะคือถ้าเขาอะเล่นคนแรกอะทุกคนมันก็สามารถจะอุดช่องโหว่ได้ใช่สามารถ8จี้ตัวหลังได้1จี้อยู่แล้วแต่ถ้าเราเล่นคนที่2เมื่อไหร่ผมบอกเลยว่าโอ้โหแบบมันเสือติดปีกเลยทุกคนเราก็8จี้อะไรก็ได้ให้โฮโอไปก่อนจากไอจี้โซนของเรานะครับอาจจะเป็นไอจี้ไฟเนาะอาจจะเลือกจี้ไฟมาแปะไว้1นะครับเอาตัวพิจูตีไปนะครับผมในเทิร์นแรกนั้นได้เพิ่มอีก1โฮโอเราจะมี2จี้ใช่ไหมครับผมแล้วถัดมานะครับในเทิร์นที่2นะครับผมแล้วก็รีทิสฟรีทุกคนแล้วก็ถอยฟรีมาเลยนะครับเอาโฮโอขึ้นไปแปะเพิ่มอีกจี้1กลายเป็น3จี้ตีเทคเอนจีให้กับตัวลูเกียได้แล้วครับทุกคนผมมองว่าอันเนี้ยมันค่อนข้างจะแบบว่าง่ายกว่านะคือถ้าเราใส่พีจูมาตัวเดียวเนี่ยสามารถเอาโฮโอขึ้นได้เลยตั้งแต่เทิร์นที่2นะครับผมถ้าเราเล่นคนที่2เนาะแต่ถ้าเราเล่นกับมานาปี้เราต้องมีหวังพึ่งดอนใช่ไหมครับผมถ้าเราเล่นกับไฟเยอร์เราต้องหวังทอยเหรียญใช่ไหมแต่ไอตัวเนี้ยไม่ต้องหวังเลยนะผมเลยมองว่าการ์ดใบเนี้ยมันน่าจะติดเมตานะครับทุกคนต้องมาดูอีกทีว่าในแพ็คเนี้ยจะมีโปเกมอนเบบี้ตัวอื่นอีกไหมนะครับผมแต่ผมมองว่ามันน่าจะมาเล่นคู่กันทุกคนมันน่าจะโหดมากๆเลยแล้วถามว่าถ้ามาเล่นกับโปเกมอนไฟฟ้าได้ไหมก็ได้นะครับผมจะมาเล่นกับตัวพิกาจู EX ก็ได้นะครับทุกคนเราก็แปะ1จี้ที่พิกาจู EX แล้วใช่ไหมครับเอาตัวนี้ตีไปนะครับผมเพิ่มอีก1จี้กลายเป็น2ใช่ไหมครับผมแล้วเมื่อเข้าเทิร์นที่2เราก็ถอยตัวนี้มาฟรีเอาปิจู EX ขึ้นหน้าแปะอีก1จี้จากที่โซนให้กับปิจู EX นะครับตีไป150ดาเมจได้เลยนะครับทุกคนแต่ถ้าเราเล่นกับตัวเซราโอล่านะครับทุกคนมันก็จะมีข้อดีเหมือนกันเนาะตัวเซราโอล่าถ้าเราขึ้นตั้งแต่เทิร์นแรกก็สามารถติดจี้ไฟฟ้าไว้ที่เขาได้ก่อนนะครับตอนนั้นนะอาจจะเกิดเหตุการณ์ผิดพลาดเราต้องไปแปะจี้ที่ตัวอื่นนะครับอาจจะติดจี้ให้ปิกาจูได้1ใช่ไหมครับผมเราก็เอาตัวปิกาจู EX นั้นขึ้นไปนะครับใช้ดอนนะครับดึงไอจี้จากตัวเซราโอล่านะครับแล้วแปะจี้เพิ่มขึ้นไปให้มี3จี้ก็สามารถตีได้นะครับทุกคนเพราะฉะนั้นนะครับเอาพีจูแล้วก็พีจู EX นะครับแล้วก็เซราโอล่ามาเล่นด้วยกันผมก็มองว่าสามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆถัดไปนะครับเป็นโปเกมอนเบบี้อีกแล้วนะครับชื่อปี้นะครับผมมีเลือด30เป็นมอนพลังจิตครับผมใบนี้ไม่ต้องแปะจี้นะครับผมแล้วก็ค่ารีทิสฟรีเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับทุกคนเมื่อเขาตีไปนะครับเขาสามารถใส่โปเกมอน1ใบจากเด็กของเราขึ้นมือแบบสุ่มได้นะครับผมถ้าถามว่าดีไหมผมก็มองว่าดีนะครับแต่ว่าถ้าถามว่าจะนิยมเล่นไหมผมมองว่าอาจจะไม่นิยมเท่าไหร่นะครับทุกคนเพราะว่าการที่เราเล่นใบนี้เลือดต่ำใช่ไหมทุกคนแล้วก็การที่เราเนี่ยจะเซิร์ชขึ้นมาเงี้ยเราก็ยังมีชิโนทิกนะครับหรือว่าเล่นเป็นอีวุยนิมเฟียก็ได้นะครับทุกคนเอาพวกนี้มาจวบผมมองว่าเลือดค่อนข้างเยอะจะปลอดภัยมากกว่า
เพราะว่าถ้าเกิดโปเกมอนเบบี้เราตายไปสักตัวหนึ่งตอนนี้เราลุ้น EX เลยครับ EX เราตายไม่ได้นะถ้าเราตายอีกแค่ตัวเดียวนะครับก็คือจบหรือถ้าเราบาดเจ็บมาเราถอยไปอยู่ข้างหลังเขาอาจจะมีไซรัสในมือดึงไซรัสขึ้นมาฆ่าง่ายๆเราก็แพ้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นการเล่นการ์ดใบนี้ผมมองว่าเล่นได้ยากกว่าในการเทคจี้ของพีจูนะผมมองว่าพีจูเอามาเล่นเทคจี้มันยุงดูน่าเล่นกว่าตัวปี้นะครับผมแต่เราต้องมาดูอีกทีนะว่าจะมีเด็กไหนที่มาเล่นกับปี้แล้วมันโอเคไหมนะครับผมเพราะว่าตัวนี้มันไม่ต้องติดจี้ไงเพราะฉะนั้นใบนี้อยู่ได้กับทุกเด็กเลยนะครับผมถัดไปนะครับเกียร์ดอทแดงนะครับไอคอนิกของนี่เลยครับเขตโจโตภาคโกแอนด์ซิลเวอร์เลยนะครับผมอันนี้เป็นโปเกมอนชายนี่นะครับมีเลือด130ครับผมอีโวจากคอยคิงเหมือนเดิมนะครับทุกคนเมื่อแปะครบ 2G นะตีไป20ดาเมจครับทุกคนแล้วเขาบอกว่ามีเอฟเฟกต์นะครับคุณอาจจะดิสการ์ดนะครับผมดิสการ์ดโปเกมอนน้ำนะครับจากที่มานั่งสำรองของเรานะครับแล้วบวก Attack เพิ่มนะครับใบละ40ครับทุกคนถ้าถามว่าดีไหมผมถือว่าดีนะถ้าเรามี1ตัวใช้20บวก40ก็กลายเป็น60นะครับถ้าเรามีแผงหลัง3ใบใช่ไหมครับผมเราลิดออก3ใบบวกพลังให้แก่ตัวนี้เลยนะครับผมก็3ใบก็ใบ40ก็120บวก20กลายเป็นดาเมจ140เลยนะครับก็ค่อนข้างแรงนะครับใบนี้อาจจะเล่นกับตัววาชิก็ได้นะไอตัววาชิที่เป็นปลาที่เขาสามารถมาเล่นคู่กับสวิกนะครับที่เขาชื่อเหมือนกันนะครับทุกคนทั้งตัวธรรมดาแล้วก็ตัวที่เป็น EX ด้วยนะครับผมมองว่าการเอามาเล่นคู่กับใบนั้นน่ะมันค่อนข้างจะเล่นง่ายนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าตัวนั้นตายไปเราก็เอามาช้อนเบสิกขึ้นมาง่ายๆถ้าตัวนี้ยังไม่ขึ้นก็เล่นตัวนั้นบวกพลัง Attack มันก็โอเคเหมือนกันนะเพื่อนก็ยังไงก็น่าจะเล่นกับตัวมิสที่อยู่แล้วนะครับเด็กนี้เนาะผมมองว่าเป็นเด็กที่ดีนะเด็กที่ดีแต่ต้องมาเล่นอีกทีนะครับว่ามันจะเวิร์กหรือเปล่านะครับผมเพราะว่าในการที่เราต้องเอาการ์ดพวกวาชีให้ขึ้นมือเพื่อเติมแผงหลังให้เต็มมันก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้อาจจะเล่นเกมเร็วไม่ได้แต่ว่าถ้ามีการ์ดที่สามารถนำมาเล่นเกมเร็วได้ที่แบบแพ็คใหม่นี้จะออกมามันอาจจะดีมากกว่านี้ก็ได้ครับทุกคนถัดไปนะครับผมแบ็กกี้ EX ครับมีเลือด140เป็นมอนทัดมืดนะครับค่าลิทิส2ครับทุกคนเมื่อแปะครบ 2G นะตีไปใช้ท่าดักเน็ตแฟงนะครับตี80ดาเมจครับทุกคนและเขานะครับจะมี ability นะครับ1ครั้งต่อ1เทิร์นนะครับถ้าโปเกมอนนี้อยู่ที่ด้านหน้าของเรานะครับเราอาจจะสวิตช์นะครับโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ที่มานั่งสำรองของเขา1ตัวที่เลือดไม่เต็มนะครับเอาขึ้นมาที่ด้านหน้าของเขาได้นะครับทุกคนผมมองว่าเอฟเฟกต์นี้มันเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับทุกคนเราใช้เอฟเฟกต์นี้เสร็จปุ๊บนะครับเราจะเอาตัวเนี้ยตีไปก็ได้นะ80ถ้าเขาเลือดเหลือต่ำกว่า80เขาก็ตายทันทีใช่ไหมครับผมแต่ว่าถ้าเกิดนะครับเขาอาจจะเลือดเหลือมากกว่า80นะครับแต่เขาอาจจะรีทีทไปแล้วนะครับเขาอาจจะไม่เหลือจี้มาแปะเพื่อสับการรีทีทใช่ไหมเราเอาตัวเนี้ยดึงขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับทุกคนตัวนี้อาจจะตีไม่ตายใช่ไหมเราอาจจะใช้ลีฟนะครับค่อยรีทีทตัวนี้เอาตัวเก่งๆของเราที่ดาเมจแรงขึ้นไปตีแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะผมมองว่ามาเล่นได้ค่อนข้างหลายท่าเหมือนกันนะครับทุกคนแต่หลักๆผมมองว่าถ้าจะให้ตัวนี้แสดงประสิทธิภาพสูงสุดแต่ต้องเล่นเด็กความมืดครับทุกคนถ้าไปเล่นเด็กอื่นที่ผสมกับพวกนิมเฟีย EX นะถ้าถามว่าเอาเอฟเฟกต์นี้ไปเล่นน่ะทำได้ไหมมันทำได้แต่ว่ามันเหมือนจะเสียเวลาช้าไปสักเทิร์นหนึ่งทุกคนมันจะมีข้อเสียนะตรงนี้นะเพื่อแบบต้องใช้เอฟเฟกต์ปุ๊บนะครับต้องเอาลีฟมาถอยตัวนี้อีกนะครับมันก็จะมีความยุ่งยากนิดนึงนะครับผมก็มองว่าถ้าจะเล่นการ์ดใบนี้จริงๆแล้วนะผมคิดว่าน่าจะเล่นเป็นว่าเป็นเด็กแบบความมืดไปเลยน่าจะดีกว่าครับผมถัดไปนะครับเอฟี่ EX นะครับมีเลือด140เท่ากันครับทุกคนเป็นพลังจิตครับค่ารีทิส1นะครับแปะ 2G นะครับผมตีไป80ดาเมจครับทุกคนแล้วก็จะมี ability เหมือนกันด้วยนะครับผม1ครั้งต่อ1เทิร์นนะครับถ้าโปเกมอนนี้อยู่ที่ active spot นะครับเราอาจจะฮิล30นะครับจาก1โปเกมอนของเรานะครับผมจะฮิลให้กับตัวนี้ก็ได้หรือจะฮิลให้ตัวที่อยู่แผงหลังก็ได้นะครับผม1ตัวนะครับทุกคนถ้าถามว่าเอฟเฟกต์นี้ดีไหมมันก็ดีนะถ้าถามว่าดีไหมมันก็ดีแต่ว่าผมมองว่านิมเฟียจั่วน่าจะเวิร์กกว่าทุกคนเล่นนิมเฟียจั่วแล้วก็เล่นเป็นนิมเฟียธรรมดาตีไปบวกดาเมจผมว่าน่าจะดีกว่านะในมุมมองของผมนะครับเพื่อนๆแต่ก็ต้องลองดูอีกทีนะว่าเขาจะมีการอื่นๆมาเสริมหรือเปล่านะแต่ว่าตัวนี้ผมอาจจะมองว่ายังณตอนนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามองว่าการฮิลเนี้ยช่วยมาแบบว่าเพิ่มในส่วนของแบบว่าที่เราลดเลือดไปนิดหน่อยจากโดนตัวธรรมดาตีมาหรือโดนดาร์กไลท์8G อย่างเงี้ยให้เขาเลือดเต็มไว้จะได้กันไซรัสผมก็มองว่าแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ผมก็มองว่าถ้าประโยชน์โดยรวมแล้วอาจจะไม่ค่อยดีครับเพื่อนๆ
มาที่การ์ดซัพพอร์ตเตอร์กันบ้างนะครับไลล่านะครับผมเขาบอกว่าเมื่อใช้การ์ดใบนี้แล้วนะครับเราจะสวิตช์นะครับโปเกมอนที่อยู่แอคทีฟสปอตของเรานะครับที่แบบว่าเลือดไม่เต็มนะครับกับมาหน้าสำรองของเรา1ตัวนะครับผมอันนี้คือสลับของฝั่งเรานะครับทุกคนถ้าถามว่าใบนี้ดีไหมผมมองว่าดีนะผมมองว่าถือว่าดีมากๆเพราะบางทีการ์ดบางใบเราที่เราแปะจี้ไปแล้วใช่ไหมครับเราอาจจะใช้ลีฟถอยได้ไม่หมดใช่ไหมทุกคนมันยังเสียค่าในการรีทีทอยู่เนี่ยอย่างตัวคาบิกอนอย่างเงี้ยที่ค่ารีทีทค่อนข้างเยอะนะแต่เราแปะจี้ไปแล้วอยากจะถอยมาก่อนใช่ปะเราก็สามารถใช้การ์ดใบนี้ได้นะครับเพื่อนๆหรือว่าอาจจะเป็นไคลิวธรรมดาก็ได้นะเพราะค่ารีทีทเขาเยอะไงใช้ลีฟไปก็ยังต้องเสียจี้อยู่นะครับผมก็ใช้การ์ดใบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆผมก็มองว่าการ์ดใบเนี้ยการที่มีเขาเข้ามาเนี่ยมันอาจจะเปิดมิติหลายๆเด็กนะครับที่ค่ารีทีทเยอะนะครับเขาอาจจะมาเล่นการ์ดใบนี้ทำให้รีทีทได้ง่ายขึ้นเด็กต่างๆเขาจะอาจจะเก่งขึ้นก็ได้นะครับทุกคนผมมองว่าการ์ดใบนี้น่าสนใจมากๆเลยครับผมถัดไปนะครับซินเวอร์นะครับเป็นการ์ดซัพพอร์ตเตอร์นะครับเขาบอกว่าให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับโชว์การ์ดในมือนะครับผมจากนั้นนะครับเราเลือกการ์ดซัพพอร์ตเตอร์นะครับผมของเขานะครับใส่กับเข้าเด็กและสลับครับทุกคนถ้าถามว่าการ์ดใบนี้ดีไหมผมก็มองว่ากลางๆนะคือถ้าเกิดเราใช้ใบนี้ปุ๊บถ้าฝั่งตรงข้ามเขาไม่มีการซัพพอร์ตเตอร์ในมือคือเหมือนเราใช้ว่าวเลยนะทุกคน มันจะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับผมก็ต้องไปลุ้นให้เขามีการซัพพอร์ตเตอร์เขาลุ้นว่าเขามีตัวคีย์การ์ดอาจจะเป็นตัวซาบิน่าก็ได้ไซรัสก็ได้อาจใช้ซิลเวอร์ไปอันนั้นถือว่าดีครับผมแต่ว่ามันก็พูดยากเนาะก็ต้องพึ่งดวงนิดนึงนะครับทุกคนเลดคิวสครับนะครับเป็นป้อนทูนะครับผ้าพันคอสีแดงอันนี้เลยนะครับเพื่อนๆเมื่อเรานะครับใช้การ์ดใบนี้ติดแก่ตัวโปเกมอนของเรานะครับเมื่อโปเกมอนตัวนั้นนะครับถูกน็อกเอาท์จากการโจมตีโดยการแอตแทกนะครับทุกคนโดยโปเกมอนของฝ่ายตรงข้ามนะครับให้เรานะครับนำโปเกมอนตัวนั้นน่ะขึ้นมือของเราแทนที่จะลงสู่ศาลครับทุกคนแต่ผมมองว่าพอยต์ที่เราถูกตีตายผมคิดว่าเราเสียพอยต์เหมือนเดิมนะครับทุกคนถ้าเราแบบว่าเอาดาร์กไลท์นะครับดาร์กไลท์ตายใช่ไหมทุกคนเราก็เสีย2 พอยต์แต่ดาร์กไลท์ตัวนั้นจะขึ้นมือใช่ไหมครับผมแต่อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับเพื่อนๆคือถ้าเป็นเบสิกมันขึ้นมืออยู่แล้วเนาะสบายๆเนาะแต่ถ้าเป็นโปเกมอน2ล่างหรือ3ล่างผมอาจจะยกตัวอย่างเป็นแลมพาโดสแล้วกันนะทุกคนคือถ้าแลมพาโดสเอาขึ้นทั้งหมดเนี่ยคือฟอสซิลเอาขึ้นด้วยไหมทั้งฟอสซิลคาริโดสแลมพาโดสหรือว่าเอาแค่แลมพาโดสตัวหน้าสุดตัวนั้นขึ้นอย่างเดียวนะครับคือผมมองว่าน่าจะเอาขึ้นทั้งหมดนะครับทุกคนแต่ถ้าถามว่าถ้าเอาแลมพาโดสขึ้นอย่างเดียวได้ไหมมันก็ได้นะครับผมถ้าสมมตินะครับเราอาจจะมีฟอสซิลอยู่บนสนามอีกใบหนึ่งนะครับหรือว่ามีแลคันดี้อยู่บนมืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเรานะครับเอาแลมพาโดสไปตีแล้วตายใช่ไหมเอาแลมพาโดสขึ้นมือเทิร์นหน้าเราลงได้ต่อตีต่อได้เลยนะครับทุกคนมันเป็นอะไรที่เก่งมากๆเลยนะครับผมก็เลยมองว่าการใบนี้ค่อนข้างเก่งครับทุกคนเดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันอีกทีนะครับว่าจะดึงนะครับโปเกมอนมาทุกร่างนะครับหรือว่าจะดึงร่างล่าสุดมาครับเพื่อนๆ Elemental Switch นะครับเป็นการ์ดไอเทมครับทุกคนเขาบอกว่าเมื่อใช้การ์ดใบนี้แล้วนะครับเราสามารถ move นะครับ1ไฟ1น้ำหรือ1ไฟฟ้านะครับจากโปเกมอนที่อยู่ที่มานั่งสำรองของเรา1ตัวนะครับให้แก่โปเกมอนที่อยู่แอคทีฟของเรา1ตัวได้นะครับผมคืออันนี้ต้องเลือกครับทุกคนว่าจะเป็น1ไฟ1น้ำหรือว่า1ไฟฟ้าได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับทุกคนไม่สามารถดึงพร้อมกันได้นะครับถ้าถามว่าการ์ดใบนี้ดีไหมผมถือว่าดีนะผมมองว่าการ์ดใบนี้อาจจะเป็นแบบว่าเป็นสามัญใหม่ของแต่ละเด็กได้เลยนะครับผมเพราะว่ามันคล้ายๆกับดอเลยใช่ไหมครับทุกคนถ้าเกิดนะครับสมมุติว่าเขานะครับเล่นเป็นจี้ไฟจี้น้ำจี้ไฟฟ้าเขาไม่จำเป็นต้องใส่ดอนนะครับใส่การ์ดใบนี้ได้เลยนะครับทุกคนผมก็มองว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆแต่ถ้าถามว่าใส่ใบนี้คู่กับดอนได้ไหมมันก็ได้ครับทุกคนเราก็สามารถมุฟแบบว่า ได้แบบรัวๆเลยนะครับก็อย่างต่ำนะครับถ้าใช้การ์ดใบนี้คู่กันนะครับ2ใบก็ได้2ใช่ไหมถ้าใช้คู่กับดอนอีกก็สามารถมุฟได้3เลยนะครับทุกคนมันก็เป็นอะไรที่เวอร์มากๆเลยนะครับผมแต่ว่าผมมองว่าดอนน่าจะหายไปสำหรับเด็กไฟฟ้าน้ำแล้วก็ไฟนะครับผมแต่ว่าดอนอาจจะอยู่กับเด็กอื่นๆอาจจะเป็นเด็กพลังจิตเด็กอะไรแบบนี้นะครับทุกคนถ้าถามว่าการที่เขานะครับเนี่ยดึงเป็นไฟน้ำไฟฟ้ามาดึงเพราะอะไรนะครับก็ต้องเป็นเพราะลูเกียกับโฮโออยู่แล้วครับทุกคนหลักๆนะครับเราก็เนี่ยแหละเอามาเพิ่มจี้นะครับผมให้แก่ลูเกียอยู่แล้วนะครับหรือบางทีเราจะเล่นกับมานาปี้ก็ได้นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ
บางทีอาจจะมีจี้น้ำเหลืออยู่นะก็มาดึงทีหลังก็ได้นะครับผมหรือว่าเล่นกับไฟฟ้ากับตัวพีจูเนาะก็มาดึงทีหลังก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคนมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยครับผมโฮเงปี้นะครับเป็นม่อนพลังจิตมีเลือด60นะครับค่ารีทิส1ครับทุกคนเมื่อ1จี้ตีไปใช้ท่าชามนะครับเมื่อตีไปแล้วเมื่อเข้าเทิร์นของฝ่ายตรงข้ามเมื่อฝ่ายตรงข้ามตีตัวนี้มานะครับจะลบดาเมจไป20ครับทุกคนก็พอโอเคอยู่บ้างนะครับผมถัดไปนะครับสวนาครับทุกคนอันนี้เขาเป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะครับมีเลือด80ค่ารีทิสฟรีครับทุกคนที่น่าสนใจคือรีทิสฟรีนี่แหละครับผมเมื่อเขาแปะ2จี้ตีไป60ดาเมจนะครับแต่เมื่อตีเสร็จแล้วนะครับเขาจะมูฟเอจี้ทั้งหมดที่อยู่บนการ์ดใบนี้เลยนะครับผมไปให้ตัวมานะสำรองของเรานะครับ1ตัวนะครับทุกคนคืออันนี้ที่เขาบอกว่ามูฟไปให้1ตัวนั้นน่ะคือไม่จำเป็นต้องเป็นโปเกมอนธาตุน้ำนะแล้วอันนี้เป็น8จี้อะไรก็ได้นะครับทุกคนผมก็เลยมองว่าสวรรณามันเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะตอนแรกผมก็คิดว่าแบบไม่ได้มีอะไรฮะโปเกมอนเป็ดโปเกมอนห่านนะครับผม แต่พออ่านเอฟเฟกต์แล้วมันน่าสนใจจริงๆนะครับถ้าเราเล่นเป็นสวรรณาคู่ใช่ไหมติดครบ2จี้เนี่ยโอ้สวิตช์ให้กันขึ้นลงรีทีสมันได้เลยนะครับผมหรือว่าเราอาจจะเล่นจี้หลาก4ก็ได้เนาะแปะให้ตัวนี้ลุยไปก่อนนะครับผมแล้วก็มูฟให้ลูเกียเอาลูเกียขึ้นตีทีหลังก็น่าสนใจนะเพื่อนผมก็เลยมองว่าใบนี้เป็นใบที่น่าสนใจมากๆแล้วก็ต้องมาดูอีกทีนะว่าจะเอาจับคู่กับเด็กไหนนะครับแล้วก็แสดงประสิทธิภาพได้อย่างสูงสุดนะครับผมถัดไปนะครับพีจูนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอาร์ตธรรมดานะครับทุกคนก็จะเป็น3ข้าวหลามตัดนะครับเอฟเฟกต์เหมือนเดิมเลยครับไม่ต้องใช้ energy ตีไปนะครับดึงที่ไฟฟ้าจากที่โซนนะแปะโปเกมอนที่เป็นเบสิกที่มานั่งสำรองเรา1ตัวนะครับผมอันนี้นะครับผมแอมพาลอสนะครับหรือเดนลิวนั่นเองนะครับผมดีใจมากๆที่ตัวนี้มาทุกคนคือผมก็ดูตอนนั้นตอนเด็กๆใช่ไหมผมก็ดูพี่ผมเล่นใช่ไหมพี่ผมก็จะจับนะครับตัวแกะนะครับแล้วก็มาทำเป็นเดนลิวใช่ไหมเราก็ทำตาม ตัวเนี้ยมันก็ตอนนั้นมันก็ใช้ไฟฟ้าได้เรามันก็เก่งดีนะอะไรอย่างงี้ใช่ทุกคนผมก็ค่อนข้างชอบตัวนี้นะตอนนั้นนะเพื่อนๆอันนี้นะเขามีเลือดสูงถึง150เลยนะครับเป็นโมเมนต์ไฟฟ้าเมื่อ82จี้ตีไปนะครับทำดาเมจ80แต่เขามีเครื่องหมายบวกนะครับทุกคนอันนี้น่าสนใจมากคือแบบเป็นดาเมจพื้นฐานนะมี80แล้วอะอันนี้เขาบอกว่าเมื่อฟิปคอยนะครับผมถ้าได้หัวนะครับบวกอีก40ดาเมจนะครับทุกคนก็บวกกลายเป็น120เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าทอยได้ก้อยนะจะทำดาเมจแก่ตัวเองนะครับ20ครับเพื่อนๆผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ดีนะคือแบบว่าเลือดมันเยอะอะเพื่อนๆเลือดมันเยอะจริงๆถ้าแบบเราแค่ทอยได้หัวเงี้ยเรากลายเป็น120นะบางทีเราอาจจะล้มตัวใหญ่ได้เลยนะครับผมแต่ถ้าเราตี80ไปฝั่งตรงข้ามก็จุ้งอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็การทำดาเมจตัว20อันเนี้ยผมก็มองว่าถ้าเราทำกับ20เราเหลือ130ใช่ไหมครับการที่เราเจอพวกโซก้าเลโอเขาตีมา120เนี่ยเราอาจจะยังรอดอยู่ก็ได้นะครับทุกคนผมก็เลยมองว่าเลือด150เนี่ยการใบเนี้ยมันน่าสนใจมากๆจริงครับเพื่อนๆถัดไปนะครับก็จะเป็นส่วนของโลคอนนะครับแปะ2จี้ตีไป30ดาเมจนะครับผมค่ารีทิส1มีเลือด60ครับทุกคนอันนี้นะครับโพลีกอนซีนะครับอันนี้เป็นโปเกมอนร่าง3นะครับเพื่อนๆก็มีเลือด130นะครับเป็นโปเกมอนทั่วไปนะครับค่ารีทิส1แปะ2จี้ตีไป70นะครับแต่เมื่อตีไปแล้วนะครับในเทิร์นของฝ่ายตรงข้ามนะครับการที่เขาจะตีมานะครับเขาต้องเพิ่มคอร์สครับทุกคนก็จะต้องเพิ่มคอร์สนะครับอีกหนึ่งในการแปะจี้นะครับผมมองว่าคล้ายๆกับสเตาแลนด์ตัวป่วนนะครับเพื่อนๆถ้าถามว่าใบนี้ดีไหมมันก็ดีนะมันคล้ายๆกันเลยนะทุกคนแต่ว่าตัวเนี้ยต้องตีไปนะเพื่อนๆคือต้องตีไปถึงจะสามารถใช้ความสามารถนี้ได้นะครับผมแต่ว่าตัวสเตาแลนด์เนี่ยคือถ้าเขาต้องไอ้นี่มาเลยใช่ไหมครับต้องเพิ่มจี้ก่อนที่จะตีเรานะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียของการ์ดใบนี้นะครับทุกคนแมคคาโก้นะครับผมเขาบอกว่าเนี่ยครับมีเลือด120นะครับผมส่วนตัวความสามารถเนี่ยมันไม่ชัดจริงๆนะครับเขาก็ใส่เป็นอะไรไว้ก่อนนะครับแต่เราเห็นได้เลยนะครับว่าแปะ2G นะครับตีไปครับทุกคนแล้วก็ตรงนี้ค่ารีทิสถึง3เลยนะค่ารีทิสค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นแม็กบี้นะครับผมหรือว่าอันนี้เป็นเบบี้ของตัวบูมเมอร์นะครับทุกคนก็ไม่ใช่คอร์สในการตีนะครับเมื่อเขาบอกตีไปจะเทคเอเนจีไฟจากที่โซนนะครับไปแปะนะครับโปเกมอนเบสิกของเราที่อยู่หน้าสำรอง
1ตัวนะครับทุกคนมีเลือด30ค่ารีทิสฟรีนะเหมือนกับตัวพีจูเลยครับทุกคนผมก็เลยมองว่ามันดีนะมันก็แบบตอบโจทย์หลายอย่างนะครับเอาตัวนี้มาเล่นกับพีจูก็ได้นะครับเราอาจจะเล่นเป็นจี้ไฟก็ได้นะครับแล้วก็เล่นกับตัวแม็กบี้ก็แปะจี้ไฟไปเอาแม็กบี้ตีเพิ่มไฟอีกก็ได้หรือว่าเราอาจจะเจนเป็นจี้ไฟฟ้าไปเลยก็ได้นะครับทุกคนเราเอาแม็กบี้ตีไปใช่ไหมจากนั้นนะครับเราก็แปะจี้ไฟฟ้าเพิ่มขึ้นมันก็เล่นแบบนี้ได้นะครับทุกคนหรือว่าเราอาจจะแบบเล่นเป็น3จี้เลยเนาะเราหยิบ Energy น้ำมาเลยครับใส่ Energy โซนไว้เอาตัวแม็กบี้มาทำเป็นจี้ไฟนะครับเราก็เล่นคู่กับตัวเมเนโซนเจนจี้ไฟฟ้าแล้วก็ใช้คู่กับตัวอันนี้แหละอิเลเมนต์นะตัวไอเทมนะครับสามารถโยกจี้ได้นะครับก็โยกจี้นะครับจัดตัวเนี้ยไม่ได้ตอนนะครับให้กับลูเกียก็ได้นะครับทุกคนผมก็มองว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพื่อนๆในการเล่นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถัดไปนะครับฮิตมอครับทุกคนฮิตมอตัวนี้นะครับมีเลือด90เลยนะครับผมแปะไป2จี้นะครับตีไป30แต่เขาจะมีบวกดาเมจนะครับผมถ้าฝ่ายตรงข้ามที่อยู่แอคทีฟนะครับเขาติดเบิร์นไฟอยู่นะครับเขาจะบวก Attack เพิ่มครับทุกคนแต่นี้เขาใส่เป็นอะไรเอ่ยนะก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะบวกเท่าไหร่นะค่ารีทิสถึง2เลยนะครับถ้าถามว่าตัวนี้น่าสนใจไหมผมมองว่าฮิตมอตัวเก่าน่าสนใจมากกว่านะตัวเก่ารีทิสแค่1เองนะครับผมแล้วก็ถัดไปตัวนี้นะครับผมเขาบอกว่าอันนี้ครับมีเลือดนะครับ110ครับเป็นว่ามืดนะครับทุกคนเมื่อแปะ3จี้ตีไปนะครับผมใช้จี้ผมถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อนๆเราก็ยังไม่รู้ความสามารถของเขาแล้วก็ดาเมจของเขานะครับผมครับตัวนี้นะครับแมงมุมลายตัวนั้นนะครับผมอันนี้เขามีเลือดถึง80เลยนะครับผมก็แปะ1จี้ตีไปใช้ท่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับยังไม่มีความสามารถนะครับก็มีรูปมาให้ดูกันก่อนนะครับทุกคนอันนี้ก็ในส่วนของตัวซูแบทนะครับมีเลือด50นะครับทุกคนก็แปะ1จี้ตีไปนะครับทำ10ดาเมจนะครับผมแล้วก็ตัวที่อยู่แอคทีฟของฝ่ายตรงข้ามนั้นจะติดพิษด้วยนะครับผมก็เลยมองว่าใบนี้เป็นใบที่น่าสนใจนะถ้าเล่นเป็นอาร์ซิอุสนะครับโคแบทแล้วก็ดาร์กไลน์นะผมมองว่าเอาตัวนี้มาตีติดพิษก่อนแล้วดาร์กไลน์แปะจี้มันก็เป็นอะไรที่ดีเหมือนกันนะครับทุกคนถ้าถามว่าไปเล่นกับในส่วนของไอตัวนี้ได้ไหมนี่ฮิเลโกะนะครับผมยืนแผงหลังเล่นกับอาร์ซิอุสโคแบทได้ไหมมันก็พอได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆถัดไปนะครับเลดี้บาร์นะครับผมอันนี้ก็แปะ1จี้ตีไป20นะครับทุกคนมีเลือด60ครับวูปเปอร์นะครับเป็นแมมมอนน้ำมีเลือด70ครับแปะ2จี้ตีไป30ครับทุกคนเราอาจจะเคยเห็นในส่วนของวูปเปอร์อโลแลนนะครับอันนี้ก็จะเป็นวูปเปอร์ธรรมดานะครับทุกคนโพลีกอน2นะครับเป็นแมมมอนสเตจ1นะครับทุกคนเขาก็อีโวมาจากโพลีกอนเนี่ยแหละครับผมเขาจะมี ability ด้วยนะครับผมเมื่อใดก็ตามนะครับที่เราแปะเอจี้จากอีที่โซนนะครับมาที่การ์ดใบนี้นะครับทุกคนให้เรานะครับสุ่มแรนดอมการ์ดนะครับจากในเด็กนะครับก็คือให้เป็นการ์ดนะครับที่สามารถอีโวต่อจากการ์ดใบนี้ได้นะก็คือ Polygon 4 นั่นเองมาแปะที่การ์ดใบนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็แปะ2จี้ตีไป40นะครับผมคิดว่าความสามารถเขาน่าจะเป็นแบบนี้นะครับแปะถึงจี้ไปปุ๊บก็สามารถอีโวเข้าไปได้เลยน่าจะเป็นแบบนี้เป็นหลักเลยนะครับเพื่อนๆถัดไปนะครับเจ้าดิงน้อยนะแอมบิพอมนะครับผมแปะ1จี้ตีไป40ครับทุกคนแล้วก็มีเลือด100ครับผมถัดไปนะครับตัวโนโคจินะครับผมอันนี้นะครับเขาก็มีเลือด50นะครับทุกคนแปะ1จี้ตีไป20นะครับแต่เมื่อตีไปแล้วครับทุกคนเราจะสุ่มทอยนะครับถ้าเราทอยได้หัวเมื่อไหร่นะครับโปเกมอนอีทีของฝ่ายตรงข้ามจะติดพาไลท์ทันทีนะครับเพื่อนๆผมก็มองว่าถ้าแบบนี้เอามาเบรกเกมซะส่วนใหญ่ครับทุกคนครับอันนี้ก็เป็นโซนัสนะครับอันนี้เขามีเลือด90นะครับอันนี้ความสามารถยังไม่ทราบนะครับทุกคนแต่ว่าค่ารีทีสนะครับ2เลยนะครับเพื่อนๆถัดไปนะตัวซาทูนะครับตัวนกหัวเขียวนะครับผมมีเลือด80นะครับตัวความสามารถนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับทุกคนอันนี้ครับลูจูล่าครับผมอันนี้มีเลือด80นะครับ82จี้นะครับความสามารถยังไม่รู้ครับเพื่อนๆอันนี้ครับเป็นจิโกริต้านะครับเป็น1ดาวครับทุกคนทุกอย่างก็เหมือนเดิมเนาะเลือด60เป็น8 1จี้เป็นจี้พืชแล้วก็ตี20ครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นความสามารถของการ์ดทั้งหมดนะครับที่หลุดสปอยออกมาแล้วนะครับทุกคนก็
มาดูกันได้นะครับผมถ้าเกิดในอนาคตมีอัปเดตมากกว่านี้ผมก็จะรีบอัปเดตให้เพื่อนๆเลยนะครับและเนี้ยครับทุกคนเขาก็ยังมีอัปเดตใหม่ๆอีกนะครับผมอันนี้ผมอาจจะขอพูดในส่วนของตัว New Accessory ก่อนนะครับผมที่จะมาในวันที่1สิงหาคมนี้นะครับผมก็น่าจะเป็นพวกเหมือนเดิมเลยเนาะน่าจะเป็นตัว Paymat Backdrop นะครับผมตัวเหรียญทอยนะครับก็เอามาเพื่อสะสมกันนะครับยังไงเราก็ต้องสะสมอยู่แล้วครับทุกคนแล้วเขาก็บอกว่าแพ็คนี้นะครับจะมาวันที่30นะครับกรกฎาคมครับเพื่อนๆอย่าลืมเติมแพ็คนะครับผมกับ Top Up ได้เลยนะครับผมราคาไม่แพงครับเพื่อนๆแล้วก็ที่สำคัญนะปลอดภัยจริงครับทุกคนแล้วเขาก็จะมีในส่วนของการอัปเดตในของเทรดอัปเดตด้วยนะครับผมเทรดอัปเดตเนี่ยก็จะอัปเดตในช่วงที่เขาเขียนว่าประมาณ25ถึงวันที่29นะครับทุกคนก็เดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะแต่ผมมองว่าน่าจะอัปเดตในช่วงวันที่29มากกว่านะครับผมอันนี้เขาก็จะให้แลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวเทรดโทเค็นนะครับกับตัวชัยดัตนะครับทุกคนอันนี้เราก็สามารถนะครับแลกเปลี่ยนนะครับในส่วนของตัวนาฬิกาเปิดซองได้สูงสุดนะครับถึง60อันเลยนะครับผมถ้า60อันก็เปิดได้5ซองครับทุกคนส่วนที่เหลือก็เอามาแลกเป็นชัยดัตนะครับเพื่อในส่วนของตัวเทรดโทเค็นนะครับผมแล้วเขาเนี่ยครับก็จะมีฟีเจอร์ใหม่นะครับเป็นฟีเจอร์ในการเทรดนะครับทุกคนอันนี้ผมยังไม่ค่อยมั่นใจนะครับทุกคนคือเหมือนกับว่าให้เราเลือกการที่เราต้องการจะเทรดนะครับผมเนี่ยเราสามารถเลือกได้สูงสุด20อันนะครับทุกคนแล้วเราก็สามารถติ๊ก3อันไว้ที่ด้านหน้าได้นะครับผมก็ไม่เข้าใจนะว่าคืออันนี้คือการที่เราอยากจะเอาไปเทรดแล้วการที่เราอยากได้คือทำไมเขาไม่ใส่แบบว่าให้เราเลือกว่าการที่เราอยากได้ด้วยอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะครับหรือว่ามันอาจจะมีให้กดข้างในก็ได้นะครับทุกคนก็ต้องมาลองดูอีกทีนะแต่ฟีเจอร์เนี่ยผมมองว่าดีแน่นอนครับเพื่อนๆเราอยากได้อะไรนะครับก็มีขึ้นหน้าไว้ถ้ามีใครเห็นแบบเราก็อาจจะซิปมาถามเราแลกกับเราไหมอะไรเงี้ยเป็นเพื่อนกันไหมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับทุกคนก็ทุกการอัปเดตก็น่าจะประมาณนี้เป็นหลักนะครับในส่วนของตัวแพ็ค A4 นะครับเพื่อนๆผมก็มองว่าการมาของ Gen 2เนี่ยผมว่าหลายคนน่าจะแฮปปี้กันนะครับแล้วก็ผมมองว่าน่าจะเป็นแบบว่ายิ่งใหญ่นะยิ่งใหญ่จริง Gen 2มาแล้วก็แพ็คเสริมอีก2แพ็คก็น่าจะเป็นแพ็คในส่วนของตัวเอนเต้ซุนคุยแล้วก็ไลโคนะครับหมาเทพทั้ง3เนาะน่าจะเป็นแบบนั้นเป็นหลักเลยนะครับผมแล้วก็จะมีแพ็คใหญ่นะครับที่มาในส่วนของถัดไปเป็นแพ็ค A5 นะครับก็น่าจะครบ1ปีพอดีนะครับทุกคนผมก็มองว่าถ้าเกิด Gen 3มาอีกเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่แบบดูเดือดมากๆนะผมมองว่าคนเล่นเกมโปเกมอนน่าจะแฮปปี้กันเลยนะครับแต่นะตอนนี้เขาก็มีการกักในส่วนของตัวเซราโอล่านะเซราโอล่ายังไม่มาเป็น EX เลยนะครับเพื่อนๆถ้าถามว่าตัวเซราจะมาในแพ็คนี้ไหมผมมองว่าไม่น่านะคือถ้าถามว่าเนี่ยเรามี EX ด้วยกัน1 2 3 4แล้วนะครับถ้าเกิดตัวสตาร์เตอร์เป็น EX หมดเลยเนี่ยก็เป็น7แล้วนะครับทุกคนถ้าเซราโอล่าเนี่ยเป็น EX อีกก็กลายเป็น8เลยนะครับก็ค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้ามาแล้วเป็นได้ไหมก็เป็นได้นะแต่ตัวเดนริวทุกคนถ้าเป็น EX ผมก็โอเคเหมือนกันนะครับผมก็ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะให้2แพ็คเนี้ยมี EX เกตตัวนะครับเพื่อนๆโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมได้พูดในส่วนของเรื่องสปอยไปทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็อัปเดตต่างๆด้วยนะครับผมถ้าตรงไหนนะครับผมตกหล่นหรือพูดผิดไปผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเพื่อนๆก็ฝากเพื่อนทุกคนนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันนะตรงนี้พี่พูดผิดนะครับมันต้องเป็นแบบนี้แทนนะครับก็ใส่เวลาไว้ด้วยก็ดีนะครับผมเพื่อนๆมาดูอธิบายตรงนี้ผิดนะน่าจะเป็นอย่างนี้แทนนะครับผมหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับมีไอเดียในการจัดเด็กยังไงนะครับก็สามารถมาพูดคุยด้านล่างคอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับผมถ้าเราเอาตัวนี้ผสมตัวนี้มันจะเก่งนะครับพี่ถ้าเล่นแบบนี้จะดีกว่าเผื่อเพื่อนคนไหนมาอ่านน่าสนใจนะจะได้เก็บไว้เอาไว้แบบว่าจัดเด็กเล่นตอนที่แบบว่าแพ็คใหม่มาเลยนะลุยแรงกันมันๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับในส่วนของผมนะครับผมก็น่าจะเล่นหลักๆนี่แหละลูเกียโฮโอนะครับส่วนจะผสมกับตัวพีจูนะครับหรือแม็กบี้เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับเพื่อนๆโอเคครับและช่วงนี้ผมอาจจะ
อัปเดตคลิปนะครับช้าหน่อยนะครับทุกคนเพราะช่วงนี้ผมหลักๆจะติดเลี้ยงลูกนะครับผมก็ช่วงนี้ก็เลี้ยงลูกเป็นหลักเลยนะครับตอนนี้ก็ค่อนข้างงงเงนิดนึงครับทุกคนก็10 เดือนแล้วนะครับผมน้ำหนัก 11.1 โลครับทุกคนตัวใหญ่มากๆเลยครับผม เอ็นดูเขานะช่วงนี้เขาก็เรียกป๊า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 ทั้งวันเลยครับผมติดให้ผมอุ้มด้วยนะครับตัวเขาค่อนข้างหนักนะทุกคนผมก็เลยหลักๆจะเป็นผมอุ้มนะครับพ่อกับแม่ผมอุ้มก็ไม่ค่อยไหวแล้วครับผมว่าตัวใหญ่จริงครับทุกคนตอนนี้ก็อาจจะเลี้ยงลูกเป็นหลักนะครับผมก็อาจจะเจอกันอีกทีในวันเปิดแพ็คเลยนะครับเพื่อนๆยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้ก่อนนะครับทุกคนยังไงผมก็เล่นเกมโปเกมอนนี่แหละครับเพื่อนๆโอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับผมขอนำเสนอ Over Top Up บริษัทเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัยมีเกมต่างๆให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็น Pokemon TCG Pocket ROV TFT Genshin Impact Free Fire และล็อกเวอร์ชันต่างๆแต่ละเกมจะมีโปรโมชั่นต่างๆมากมายยิ่งเติมมากยิ่งได้ส่วนลดมากทุนจดทะเบียนบริษัท5 ล้านบาทเปิดมากกว่า5 ปีโปรโมชั่นดีๆสุดคุ้มและปลอดภัยต้อง Over Top Up เท่านั้นลิงก์ Facebook Fanpage และ LINE อยู่ด้านล่างใต้คลิปนี้เลย